สวัสดีค่ะพบกับแม่มดนุ้ยนะคะในคลิปนี้นะคะแม่มดนุ้ยขอนำเสนอผลิตภัณฑ์บียอนเซ่นะคะทางด่วนผิวสวยแบบดาราต้องบียอนเซ่ค่ะคลิปนี้นะคะแม่มดนุ้ยก็นำเสนอตัวนี้นะคะคิวตินค่ะผิวสวยกระจ่างใสนะคะมีออร่านะคะด้านนี้จะเห็นชัดกว่าเนาะคิวตินนะคะแต่สะท้อนน้อยกว่าตัวคิวตินตัวนี้นะคะมี1กล่องมี30แคปซูลนะคะก็เขาก็จะช่วยทำให้เราผิวขาวกระจ่างใสแบบคือใสแบบออร่านะคะไม่ใช่ขาวเวอร์ขาวโบอะไรอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลนะคะสำหรับคนที่กังวลว่าโอ้ยแม่มดนุ้ยมันจะเป็นอันตรายไหมอะไรอย่างนี้นะคะคำตอบก็คือไม่เป็นอันตรายใดๆนะคะเพราะว่าตัวคิวตินนี้นะคะผลิตมาจากสารสกัดนะคะจากธรรมชาตินะคะด้วยกันทั้งหมด8ชนิดนะคะมีด้วยกันทั้งหมด8ชนิดนะคะมีในอะซินาไมซ์นะคะซึ่งตัวนี้นะคะจะได้มาจากพวกเนื้อสัตว์แล้วก็ไข่นะคะแล้วก็เมล็ดองุ่นนะคะวิตามินซีจากผลไม้แล้วก็ผักต่างๆนะคะแล้วก็มะเขือเทศค่ะทับทิมค่ะแล้วก็มีคอลลาเจนที่ได้มาจากปลานะคะโคเอนไซม์ Q10 ที่ได้มาจากผลไม้อย่างเช่นกล้วยสับปะรดนะคะแล้วก็กลูตาไทโอนนะคะอันนี้ก็ได้มาจากถั่วเหลืองนะคะซึ่งถ้าอยากที่จะมีเผยผิวสวยขาวใสทั่วทั้งล่างแล้วเนี่ยนะคะไม่ใช่เฉพาะหน้าอย่างเดียวนะคะคือเราก็ทานคิวตินตัวนี้นะคะเราก็จะสวยจากภายในสู่ภายนอกนะคะทำให้ผิวของเราเนี่ยนะคะขาวอมชมพูมีออร่าแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะคะแล้วก็คิวตินตัวนี้นะคะเป็นสุดยอดอาหารเป็นสุดยอดอาหารเสริมนะคะจากประเทศฝรั่งเศสนะคะหลายๆคนเห็นแล้วก็ถามว่ามาจากเกาหลีหรอญี่ปุ่นหรอไม่ใช่นะคะนำมาจากฝรั่งเศสนะคะเป็นลิขสิทธิ์มาจากที่โน่นเลยนะคะซึ่งเป็นที่สุดแห่งการปฏิบัตินะคะผิวขาวกระจ่างใสช่วยลดริ้วรอยฝ้ากระจุดด่างดำนะคะช่วยให้ผิวสวยใสได้เหมือนกับเราเป็นวัยรุ่นอีกครั้งหนึ่งเลยนะคะแล้วก็ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะได้รับอย.เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเพราะฉะนั้นทุกท่านนะคะไม่ต้องกลัวเลยนะคะว่าจะเป็นอันตรายนะคะรับรองได้เลยนะคะและสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะในตัวผลิตภัณฑ์แล้วก็อยากที่จะทดลองใช้นะคะก็สามารถติดต่อแม่มดได้โทรมาเลยนะคะโทรมาเลยค่ะเพราะว่าบางทีแม่มดนุ้ยจะไม่ได้เปิดเน็ตไม่ได้เปิดไลน์อะไรนะคะเพราะฉะนั้นก็โทรมาเลยนะคะ0833579765ค่ะโทรมาเลยนะคะแม่มดนุ้ยไม่เคยปิดโทรศัพท์นะคะแต่ว่าเน็ตไลน์ออนไลน์อะไรเงี้ยปิดบ่อยมากเลยนะคะค่ะและสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ